อุทัยธานีจังหวัดที่ไม่ค่อยอยู่ในบักเก็ตลิสต์ของใครหลายคน แต่พอได้มาทีก็เก็บที่เที่ยวกันไม่หมดซะงั้น Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องในโอกาสหยุดยาวปีใหม่นะคะ เราเลยไปเที่ยวอุทัยธานีกับครอบครัวกัน หนังสือที่เราพกมาอ่านด้วยในทริปนี้นะคะ คือที่พักกลางหุบเขาสำหรับเหล่ามนุษย์ผู้หลงทาง ชื่อมันเหมาะกับอุทัยธานีมากเลยอะจังหวัดที่มีหุบเขาที่สวยงามมากๆ แต่ก่อนอื่น นี่อย่างอุทัยแล้วทุกคนยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุทัยธานี เสียงตื่นเต้นมากอะที่แรกที่เรามาแวะนะคะ คือตลาดสาวให้แหล่งรวมสินค้าจากชาวบ้าน ที่นี่ก็มีทั้งสินค้าทางการเกษตร อาหารผ้าพื้นเมืองก็มีแล้วก็มีดนตรีสดให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ แล้วพอกลับเราถึงรู้ว่าที่นี่มีร้านหนังสือด้วยค่ะ ทุกคนใครไปฝากแวะแทนด้วยนะ คือเราไม่รู้ว่ามันมีและเดินไม่ทั่วด้วยเพราะว่ามัวแต่หาของกิน From the high rooftops down to the sea, no one's as dear as baby to me. Wee little fingers, eyes wide and bright, now sound asleep until morning light. เดี๋ยวเลยโค้งนี้ไปก็ถึงแล้ว ถึงความยากลำบากที่ 1 น้ำตกผาร่มเย็น เดินแค่ให้เห็นน้ำตกมันลงมาพอแต่ไม่ได้ขึ้นไปสุดไง มันจะแค่ไหนกันเชียว คือแบบโคตรสูงเลย คือแบบมันเป็นการเดินขึ้นบันไดแล้วบันไดก้าวใหญ่อะ ASMR เสียงหอบ เราเป็นคนชอบเดินป่านะทุกคน แต่เราเป็นคนไม่ชอบเดินขึ้นบันไดค่ะ แล้วพอถึงน้ำตกแล้วมันก็สวยนะ แต่ว่ามันเป็นหน้าแล้งน้ำก็เลยน้อยแอบเสียดายนิดนึง แต่ว่าบรรยากาศรอบข้างมันแบบมีเสียงน้ำตก มีเสียงนก มีเสียงใบไม้ มีเสียงลม มันเย็นมากๆ แม่มาด้วยเหรอ มีขึ้นก็ต้องมีลงค่ะ Let's go แคนไฟแต่บูนไลท์ Take me to your heart นั่งรถเพลินๆนะคะ ก็มาถึงที่ต่อมาคำตาคาเฟ่มานั่งพักอ่านหนังสือกันค่ะ
ถึงที่พักกันแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวออกไปกินข้าวอีกน่ารักมากเลยอ่ะพาทัวร์เป็นที่พักที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะริมแม่น้ำสแกกรังห้องก็เลยสะอาดแล้วก็ใหม่มากๆเลยร้านนี้ซี่โครงหมูอร่อยมากเลยค่ะทุกคนโรงงานความอร่อยขอตัวไปกินแล้วก็กลับที่พักกัน ใช่ป่ะ ใช่เซจิโนพรามตามเข็มขัดในพรานไปที่แรกที่เรามาในวันนี้นะคะคือหุบป่าตาดขอนำเสนอเลยมาค่ะนักเรียนมาฟังความว้าวกัน ตอนหาข้อมูลเรื่องนี้เราตื่นเต้นมากเลยอะหุบป่าตาดเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ค่ะที่ถูกน้ำฝนเนี่ยกัดเซาะมาตามรอยหินแล้วก็ใช้เวลานับหมื่นนับแสนปีเลยเพดานถ้ำก็ถล่มลงมาจนกลายมาเป็นโพรงขนาดใหญ่เรียกว่าหลุมยุบพืชพันธุ์จากด้านบนถ้ำนะคะก็ร่วงลงมาทำให้ภายในถ้ำก็เกิดระบบนิเวศใหม่เป็นของตัวเองและในการเข้าไปในหุบป่าตาดนะคะเราก็ต้องเดินผ่านถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ที่มันมืดมากๆขนาดส่องแฟลชส่องไฟฉายแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันมืดอยู่เลยอะ อันนี้ก็เหมือนหินที่เอาไปทำบ้านนะแถมมีรอย อันนี้จารึกก่อนประวัติศาสตร์ หรือเพิ่งขูด เพิ่งโดน อันนี้รอยจารึกก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย จริงเหรออาจจะหลังประวัติศาสตร์เพิ่งโดนขูด เพิ่งโดนขูดเมื่อวาน น่ารักเร็วให้มาเร็ว แล้วพอผ่านถ้ำที่มืดนี้เข้าไปเราก็จะได้ค้นพบกับระบบนิเวศใหม่เลยพืชพันธุ์ในหุบป่าตาดก็เลยจะมีลักษณะที่โดดเด่นใครมาเนี่ยก็บอกว่าเหมือนเข้าไปอยู่ในยุคจูราสสิกเลยโดยเฉพาะต้นตาดค่ะต้นตาดก็เป็นที่มาของชื่อหุบป่าตาดเป็นพืชตระกูลปาล์มที่มีขนาดใหญ่มากเขาจะขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยคือไม่สามารถเอามาปลูกได้แถมในหุบป่าตาดนี้ด้วยความเป็นระบบนิเวศใหม่ของตัวเองเนี่ยก็ยังทำให้เป็นที่แรกในประเทศไทยเลยที่เราค้นพบกับกิ้งกือมังกรสีชมพูแต่ว่าน้องเนี่ยจะออกมาเฉพาะตอนหน้าฝนเท่านั้นและเราไปตอนหน้าหนาวก็คือหนีหนาวหายไปไหนกันหมดเราก็ไม่รู้แต่ทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการเพาะพันธุ์แล้วก็นำมาให้เราชมกันที่ทางเข้าด้วยเป็นไงว้าวไหม 「
จากนั้นเราก็มาทานข้าวเที่ยงกันนะคะ เป็นร้านที่วิวสวยมากๆเลยอะวิวภูเขา แล้วพอหลังจากทานเสร็จเนี่ยก็พักนั่งอ่านหนังสือกันแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ตกลงกันว่าเราจะไปปีนเขาปะลากันค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าหรือว่าจะไม่ไปดีนะเพราะว่ารีวิวบอกว่าปีนยากมากๆเลยแล้วก็มีพ่อแม่ไปด้วย แต่ว่าพ่อกับแม่ก็บอกว่าไปปีนกับน้องเลยเดี๋ยวรอข้างล่าง เราก็เลย let's go ความยากลำบากที่สอง โอเคเนี่ยเดินสบายเลย เดินสบายไม่มีอยู่จริงค่ะ เขาปาร้านะคะ ก่อนขึ้นเนี่ยเราต้องติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนเพราะว่าถ้ามาเย็นเกินเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะไม่ให้ขึ้นเพราะว่าป่ามันมืดเร็วมากเลยและเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่เนี่ยเขาน่ารักมากๆเลยค่ะจะมีเหมือนเป็นบอร์ดบอกด้วยว่าถ้าเกิดอันตรายระหว่างทางขึ้นเนี่ยหรือว่าโดนสัตว์มีพิษกัดต่อยหรือต่างๆต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงแล้วเขาก็เก็บสถิติข้อมูลบอกมาว่าการเดินขึ้นลงไปกับเขาปาร้าเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงส่วนเรากับน้องเดินกันประมาณแบบ2ชั่วโมงครึ่งก็เอาเรื่องมากๆเลยเพราะว่าทางมันชันต้องมีการปีนบ้างมันลุยพอสมควรเลยค่ะแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดว่าทำไม่ได้ซึ่งสิ่งที่ช่วยชีวิตเราในการเดินครั้งนี้เนี่ยเราว่าหนึ่งเลยคือไม้ค้ำเดินที่ทางเจ้าหน้าที่ตัดมาเองเลยแล้วก็น้ำดื่มควรพกน้ำดื่มไปด้วยมากๆแล้วเราก็พกพัดลมจิ๋วไปอันนี้ก็ช่วยชีวิตสุดๆแล้วก็มียาดมค่ะ ระหว่างทางเนี่ยก็ได้เจอกับเพื่อนร่วมทางอีกคนหนึ่งด้วยนะคะเป็นพี่ที่เที่ยวมาตั้งแต่เชียงใหม่ไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ถึงอุทัยธานีก็เลยเดินไปด้วยกันซะเลยค่ะ ใช่ไหม เหมือนเขียนข้างหน้าว่า พอพี่ใส่ผ้าแตะเองผมไม่บ่นแล้ว ถึงแล้วอีก800 เมตรก็ดูไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ขอวางเปล่าด้วย พี่คิดว่ามันจะ นครนายก คือนครนายกแบบว่ามีทางเรียบบ้างมีทางเนี้ยขึ้นตลอด มั เลย นก็เหนื่อยนะใช่ว่าแม่พักบ่อยก็ได้พักตาม แต่นครนายกมันยังมีทางเรียบไงมันยังมีทางให้เดินแบบทางเรียบ แค่ช่วงแรกว่า ๆใช่ก็จริง มันไกลที่เกิดกับไปแล้ว ไม่ไกล ไปจุดชมวิว1แล้วก็อีกนิดนึงก็จุดชมวิว2ก็ถึงถ้ำเลย ขอบคุณครับพี่ใส่แตะขึ้นกันทุกคนเลยเนี่ย ใช่ ระวังลื่นนะครับต้นลง น้องไปรอบูปีขึ้นมาแค่นั้นก็ปียอด เราใส่ผ้าใบมาทำไมอ่ะ ไกลไหมคะไปจุดชมวิวเนี่ยโอเคเจอกันนะ อีกนิดเดียว นิดเดียวเรารู้สึกว่านี่มันคือเสน่ห์ของการเดินเขาเดินป่ามากเลยค่ะ นอกจากวิวสวยๆที่จะได้เจอประสบการณ์ระหว่างทางก็ได้เจอกับคนน่ารักเต็มเลยเขียน500เขาบอกว่าถ้าถามว่าไกลไหมจะตอบอีกไม่ไกลคือเท่ากับไกล เอาเหรอ เย้ซึ่งทำไมเราถึงต้องปีนขึ้นไปหรอคะเพราะว่าวิวข้างบนมันสวยมากๆเลยทุกคนกล้องไม่สามารถถ่ายความสวยออกมาให้ทุกคนได้เห็นได้ต้องขึ้นไปดูด้วยตาตัวเองมันแบบ360องศาภาพวิวกว้างสวยจนต้องพูดออกมาว่าแบบสวยจังหรอคะทำไมอะคะหลัง9 โมงเช้า มันจะเย็นเหรอคะและจากจุดชมวิวที่1นะคะเราก็ต้องเดินต่อไปอีกนิดนึงแหละ ไปถึงภาพเขียนสีค่ะหมายถึงว่าอีกจุดหนึ่งคือนี่ปะภาพเขียนสีถึงแล้วจริงปะแล้วเราก็มาถึงภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์นะคะ
อายุภาพที่เขียนไว้เนี่ยอายุประมาณ 5,000 ปีเลยเป็นภาพวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นมีทั้งคนสัตว์พิธีกรรมต่างๆแล้วเราก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมต้องขึ้นมาวาดสูงขนาดนี้มันเหนื่อยปีนขึ้นมาดูเนี่ย แต่ใดๆก็คือมันคุ้มเหนื่อยมากๆค่ะถ้าใครที่ชอบเดินชอบปีนป่ายชอบเข้าป่าเนี่ยแนะนำให้มาเขาปลาร้าเลยค่ะ สมัยนี้เขายังไม่เลี้ยงหมากันมั้ง ถ้าพี่นึกว่าจิ้งจกนี่คือเต่าสวัสดีจ้ามาใกล้ขนาดนี้อ่ะบ๊ายบายนะเจอกันค่ะพัดลมตัวนี้ช่วยชีวิตอยู่นะ จะเล่นได้ปะ อุ้ยดีขึ้นโล่งเลยโอ้ยมีเสื้ออะไรไม่รู้มองไม่ชัดเห็นเราแล้วใกล้แล้วเย้ตัดภาพไปเลย หลังจากลงมาจากเขาปลาร้านะคะเราก็ได้ไปแวะกินกาแฟกินโอวัลตินกันนิดหน่อยฟื้นฟูพลังกลับมาจากนั้นเราก็ไปกินข้าวเย็นกันค่ะที่ไปหน้าสัตว์นะนั่นแหละ ห้วยตาช่าง นั่นแหละมันมีตรงเป็นแบบเขตป่าสงวนอ่ะ ใกล้ทางขึ้นที่สระบุรีก็มีจะขึ้นทางปราจีนบุรีก็ได้ เขาใหญ่ที่เคยเห็นนะแบบ แต่ห้องน้ำไม่มีจิ้งจกตกเลย มันยังใหม่อยู่ แต่มีข้างนอกไม่มีข้างในแค่นั้นก็สบายใจทุกคนเคยได้ยินตำนานของแมวปีศาจเนโกะมากาดาเกะกันไหมคะเป็นสถานที่ที่มีแมวจรมารวมตัวกันเพื่อฝึกวิชาปีศาจแปลงกายเป็นมนุษย์ได้แล้วก็คอยเฝ้ารอผู้หลงทางเข้ามายังที่พักแห่งนี้ซึ่งมันก็จะเป็นที่พักขนาดใหญ่มากๆเลยปรากฏขึ้นอย่างปริศนาท่ามกลางหุบเขาเป็นเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ค่ะทุกคนที่พักที่พร้อมที่จะเสิร์ฟอาหารรสเลิศเตียงนอนนุ่มๆแถมยังมีบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่มีแร่ธาตุพิเศษใกล้กับที่พักด้วยไม่ว่าจะเป็นใครเข้ามาในที่แห่งนี้ก็คงต้องมีความสุขได้พักผ่อนหย่อนใจแต่เมื่อนาฬิกาตีบอกเวลา 4 โมงเย็นเมื่อไหร่ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปก็จะเป็นเรื่องราว5รสชาติจากเหล่าแมวปีศาจที่คอยต้อนรับนักหลงทางทั้งหมด5คนนะคะไม่ว่าจะหลงทางจากความถูกต้องหรือว่าหลงทางจากชีวิตตัวเองเนี่ยทุกคนล้วนจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากที่พักแห่งนี้ทั้งนั้นมันเป็นหนังสือที่ทำให้เรารู้สึกว่าโคซี่มีความเป็นมิสเตอรี่ด้วยแล้วก็ชวนให้คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่แห่งนี้กันแน่แต่ขณะเดียวกันทั้ง5เรื่องราวนี้ก็ยังสะท้อนสังคมที่มันบิดเบี้ยวได้ด้วยเป็นเรื่องของการทารุณกรรมเด็กความรุนแรงในครอบครัวการกดขี่ของคนในสังคมการหลงทางต่างๆและสุดท้ายแล้วทุกคนที่ทำผิดก็จะได้รับบทลงโทษแล้วก็ได้รับการแก้ไขอย่างอบอุ่นส่วนตัวแล้วเราชอบเล่มนี้เลยที่เมื่อผู้เข้าพักทั้ง5คนเนี่ยได้มาเจอกับที่พักกลางหุบเขาแห่งนี้ทุกคนก็ยังได้เจอกันกับเด็กผู้หญิงคนนึงด้วยค่ะเป็นเด็กผู้หญิงที่หลงทางเข้ามาอยู่ในหุบเขาแห่งนี้เหมือนกันแล้วแต่ละคนก็จะเจอกับเด็กผู้หญิงคนนี้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปแล้วมันก็เลยเหมือนเป็นมิสเตอรี่บางอย่างที่ทำให้เราสงสัยว่าเด็กคนนี้มาได้ยังไงแล้วก็เบื้องหลังแล้วเนี่ยเด็กคนนี้เป็นใครกันแน่วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่อุทัยธานีนะคะก็เลยมาขับรถเล่นรอบเมืองกันสักหน่อยที่จริงตอนแรกมีอีกที่หนึ่งที่เราอยากไปก็คือตรอกโรงยาอยากไปเดินตลาดแต่ว่าเขาเปิดแค่วันเสาร์เท่านั้นซึ่งเราไปวันอาทิตย์จันทร์อังคารก็เลยอดไปเดินเลยแต่ไม่เป็นไรได้ขับรถเล่นก็โอเคแล้วค่ะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่เราอยากไปเหมือนกันก็คือบุ๊กโทเปียแต่ว่าร้านเปิด 10 โมงครึ่งซึ่งเราออกมาเช้าเกินนะคะก็เลยอดไปอีก ใครไปอุทัยธานีฝากเข้าร้านบุ๊กโทเปียด้วยนะเป็นร้านหนังสือที่น่ารักมากๆเลยพอนั่งรถเล่นเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันค่ะเรารู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากเลยที่หยิบหนังสือเล่มนี้ที่พักกลางหุบเขาสำหรับเหล่ามนุษย์ผู้หลงทางมาอ่านที่อุทัยธานีนะคะมันให้แบบฟิลธรรมชาติฟิลป่าเขาทำให้อินกับหนังสือขึ้นมากๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณอุทัยธานีนะคะที่เป็นเมืองที่มีธรรมชาติสวยงามมากๆมีภูเขาที่สวยมากๆเลยแล้วก็เป็นเมืองที่น่ารักมากๆอีกด้วย
ไว้มีโอกาสครั้งหน้าก็จะไปเก็บให้ครบมากกว่านี้ รู้สึกว่ายังมีอีกหลายที่เลยที่ยังไม่ได้ไปในอุทัยธานีนะคะ คลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้ด้วย เป็นยังไงมาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอ่านหนังสือและไปเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย